ค
ส่งต่อเด็กรุ่นใหม่ยุค 5G เราทั้งสองข้างต่างจะมาราวีมิบังควรท่านจงคิดให้อีอ้วนพระรามาดูกระพศเสียนราชาจอมกุมพันธ์ซึ่งท่านกล่าวพจน์มานั้นเราขอบใจเพราะวันนี้มีงานใหญ่แสนโอฬารคือเปิดโครงการหลังโรงโขนไทยพาไปดูให้รู้แจ้งทั้งมีกิจกรรมการแสดงพร้อมปฏิบัติให้บรรดาเด็กๆได้ฝึกหัดและเรียนรู้เพื่อนำสู่เด็กรุ่นใหม่ให้ศรัทธาโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เราทั้งสองข้างควรร่วมใจกันเร่งชักชวนบรรดาเยาวชนทั่วให้รู้จักรักโขนไทยเพื่อรักษามรดกอันยิ่งใหญ่สืบต่อไปในภายหน้าว่าพลางพระรามาขออำนวยอวยพรชัยให้โครงการอันยิ่งใหญ่สำเร็จเสร็จตามประสงค์แล้วสมเด็จพระรักวงศ์ขอตรัสสั่งพ้นว่านอนให้กลับหลังอย่างพลับพลาพนาดอนในทันทีอดสาเสียนอักษุรีขอตรัสสั่งพ้นโยธาเร่งคืนทา